אני רוצה להעביר דבר אחד. שום החלטה, לא בהאג ולא בשום מקום אחר, לא תפגע כהוא זה בנחישות שלנו להשיג את כל מטרות המלחמה. ישראל מצפה שמנהיגי העולם החופשי יצאו בתקיפות נגד הצעד השערורייתי הזה. צעד שיפגע ביכולת ההגנה העצמית לא רק של מדינת ישראל, אלא של כל הדמוקרטיות בעולם.หลังจากที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเรียกร้องให้ฮามาสยอมรับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาหลังเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันจะส่งกองทัพบุกเมืองราฟา บลิงเคนกล่าวกับไอแซค เฮอร์ซอกประธานาธิบดีอิสราเอลณกรุงเทลอาวีฟว่าแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเราก็มีความมุ่งมั่นให้เกิดการหยุดยิงเพื่อนำตัวประกันกลับบ้านและอยากให้บรรลุข้อตกลงเดี๋ยวนี้และสาเหตุเดียวที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้เป็นเพราะฮามาสสำหรับบทบาทของเฮอร์ซอกนั้นส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับพิธีการก่อนที่บลิงเคนจะเดินทางถึงกรุงเทลอาวีฟนายกฝ่ายขวาจัดได้ส่งสารเตือนไปยังบลิงเคนว่าอิสราเอลจะส่งกองทัพเข้าไปในราฟาแม้สหรัฐกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชน 1.5 ล้านคนที่หลบภัยในเมืองทางตอนใต้ของกาซาก็ตามข้อมูลจากสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูกล่าวกับสมาชิกครอบครัวตัวประกันที่ยังคงถูกจับกุมในกาซาว่าเราจะบุกราฟาและเราจะกำจัดกองทัพฮามาสไม่ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่มีก็ตามล่าสุดสำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานในวันนี้ว่าอุสมาฮัมดันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของฮามาสยืนยันล่าสุดวันนี้ว่าฮามาสจะระงับการเจรจาหยุดยิงทั้งหมดกับอิสราเอลหากอิสราเอลเปิดฉากบุกราฟาโดยฮัมดันให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อัลมานาของเลบานอนกล่าวหาอิสราเอลแบล็กเมลทุกฝ่ายด้วยคำขู่จะบุกเมืองราฟาพร้อมเตือนอิสราเอลว่าฝ่ายต่อต้านอิสราเอลนั้นยังคงทรงพลังมากพอที่จะปกป้องประชาชนของเราฮัมดันเผยอีกว่ายาซินวาผู้นำฮามาสและกองกำลังอัลกัสซัมกองทหารของฮามาสยังมีการติดต่อกับฝ่ายการเมืองของฮามาสในกาซาตลอดเวลาและได้รับแจ้งให้ทราบสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่โดยตลอดฮัมดันยืนยันด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงใดๆกับอิสราเอลโดยฮามาสยังคงศึกษาเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์อยู่ขณะ AP รายงานว่าบรรดาแกนนำฮามาสออกแถลงการระบุว่ากำลังศึกษาข้อเสนอหยุดยิงของอิสราเอลที่ส่งมาจากอียิปต์หนึ่งในประเทศตัวกลางเจรจาระหว่างฮามาสกับอิสราเอลฮามาสหวังว่าจะสามารถให้คำตอบต่อข้อเสนอนี้ได้ภายในวันนี้สำหรับการเจรจาหยุดยิงรอบล่าสุดของฮามาสกับอิสราเอลนี้ดูจะเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นที่จะบรรลุข้อตกลงได้แต่ทั้งสองฝ่ายยังคงขัดแย้งกันในประเด็นสำคัญเพียงประเด็นเดียวคือสงครามกาซาควรยุติลงหรือไม่โดยเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงหยุดยิงปล่อยตัวประกันล่าสุดนี้แถลงการล่าสุดของฮามาสยังย้ำจุดยืนเดิมคือการหยุดยิงใดๆจะต้องเป็นการหยุดยิงถาวรให้กองทัพอิสราเอลยุติปฏิบัติการในฉนวนกาซาและถอนทหารให้ส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้ากาซาเริ่มฟื้นฟูบูรณะฉนวนกาซาและปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ในอิสราเอลแลกกับฮามาสปล่อยตัวประกันที่จับไว้ในกาซาแต่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลออกมาย้ำเมื่อวานนี้ต่อนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่เยือนอิสราเอลว่ายืนยันจะบุกราฟาแน่นอนโดยไม่สนข้อตกลงหยุดยิงหรือจะแลกตัวประกันกับฮามาสหรือไม่ก็ตามด้านแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่รัฐบาลอียิปต์เปิดเผยถึงข้อเสนอของอิสราเอลเพิ่มเติมว่าอิสราเอลได้เสนอหยุดสู้รบเป็นเวลานานขึ้นและจะถอนทหารออกจากกาซาด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่ฮามาสเรียกร้องส่วนประเด็นที่บลิงเคนเรียกร้องให้กลุ่มฮามาสยอมรับข้อเสนอจากเทลอาวีฟปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลและบรรลุข้อตกลงหยุดยิงโดยบอกว่ามันเป็นความเอื้อเฟื้อเป็นพิเศษแล้วต่อมาซามี อาบูซูรีเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสประณามคำพูดของบลิงเคนว่าขัดแย้งกับความเป็นจริงซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่บลิงเคนซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามรัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอลไม่ใช่อเมริกาที่จะออกมาแถลงการเช่นนี้แม้แต่ทีมเจรจาของอิสราเอลก็ยังยอมรับว่าเนทันยาฮูคือผู้ที่ขัดขวางการบรรลุข้อตกลง
ฮามาสเน้นย้ำแล้วว่าจะปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิงใดๆที่ไม่รวมถึงการยุติสงครามอันโหดร้ายของอิสราเอลกับฉนวนกาซากระบวนการดังกล่าวระบุไว้ชัดเจนว่าต้องการหยุดยิงถาวรและอิสราเอลต้องถอนตัวออกจากปาเลสไตน์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ